ศาสนสถานที่อับดุลเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ส่วนมากจะเป็นเรื่องราวของสถาปัตยกรรมทางศาสนาที่เก่าแก่และสวยงามยิ่งใหญ่หรือสร้างแบบแปลกๆแต่สำหรับในวันนี้อับดุลจะขอพาทุกคนไปพบกับศาสนสถานที่เห็นแล้วอาจจะทำให้หลายคนสับสนชงนว่านี่คือวัดคือโบสถ์พุทธโบสถ์คริสต์หรือนี่คือมัสยิดกันแน่ครับ1. มัสยิดโบราณสไตล์ยุโรปมัสยิดหรือสุเหร่าคือศาสนสถานของชาวมุสลิมซึ่งนับถือศาสนาอิสลามที่ปกติจะสร้างแบบมีหลังคารูปโดมและมีสัญลักษณ์ดาวกับเดือนเสี้ยวประดับอยู่แต่ที่ย่านชัยนาทาวน์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านตะวันออกใกล้กับวัดเกาะหรือวัดสัมพันธวงศ์มีมัสยิดเก่าแก่อายุ100 กว่าปีแห่งหนึ่งที่ชื่อว่ามัสยิดหลวงโกชาอิสฮากหรือที่มักเรียกกันว่าสุเหร่าวัดเกาะหรือมัสยิดวัดเกาะที่ตั้งชื่อตามขุนนางมุสลิมเชื้อสายมาลายูในสมัยรัชกาลที่5หลวงโกชาอิสฮากซึ่งหากเดินผ่านและไม่สังเกตที่ป้ายก็คงคิดว่ามัสยิดแห่งนี้คืออาคารหรือบ้านพักทั่วๆไปมัสยิดหลวงโกชาอิสฮากได้สร้างขึ้นในรูปแบบสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิกทรงยุโรปมีตัวอาคารสีเหลืองนวลลวดลายประดับต่างๆกรอบหน้าต่างมีลวดลายฉลุถูกทาด้วยสีขาวไร้โดมที่มีสัญลักษณ์ดาวกับเดือนเสี้ยวประดับทำให้มัสยิดสีเหลืองตัดขาวแห่งนี้มีความแปลกกว่ามัสยิดที่คุ้นเคยกันทั่วไปซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมในตะวันออกกลาง 2. มัสยิดทรงไทยผสานสถาปัตยกรรมวัดพุทธมัสยิดบางหลวงหรือกุดีขาวเป็นมัสยิดของชุมชนมุสลิมนิกายซุนนีที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาซึ่งมีอายุ200 กว่าปีได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาหลายครั้งสำหรับมัสยิดบางหลวงหลังปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่3เนื่องจากรูปแบบสถาปัตยกรรมคล้ายพระอุโบสถและพระวิหารทรงไทยซึ่งเป็นรูปแบบพระราชนิยมในสมัยนั้นโดยอาคารมีการประยุกต์และเปลี่ยนแปลงการประดับตกแต่งที่เหมาะสมและสอดคล้องกับท้องถิ่นแทนที่ของการออกแบบอาคารเป็นโดมตามหลักสากลส่วนตัวอาคารชั้นเดียวก่ออิฐถือปูนขาวล้วนจึงเป็นที่มาของชื่อว่ากุดีขาวตัดกับส่วนที่เป็นไม้ที่ทาด้วยสีเขียวรวมไปถึงการตกแต่งภายในด้วยศิลปะผสมผสานทั้งแบบไทยจีนและยุโรปในส่วนสมัยรัชกาลที่6ภายในห้องละหมาดเป็นที่ตั้งของแท่นยืนแสดงธรรมได้ชำรุดลงพ่อค้าจีนมุสลิมและเป็นต้นตระกูลพุกพินโยจึงได้ก่อสร้างขึ้นใหม่เป็นซุ้มทรง3ยอดโดยสันนิษฐานว่าถอดแบบมาจากซุ้มพระอุโบสถวัดอนงคารามวรวิหารโดยซุ้มนี้จะก่ออิฐถือปูนปิดทองประดับด้วยกระจกหลากสีพร้อมกับได้แกะสลักแผ่นไม้เป็นอักษรอาหรับนูนลอยเป็นพระนามของพระเจ้าในศาสนาอิสลามและมีองค์การที่สำคัญในคัมภีร์อัลกุรอานติดตั้งไว้ภายในซุ้มถือได้ว่ามัสยิดบางหลวงเป็นมัสยิดทรงไทยแห่งเดียวในโลกที่สร้างด้วยการผสมผสานสถาปัตยกรรมไทยจีนและยุโรป 3. วัดพุทธที่มีโบสถ์คล้ายโบสถ์ในศาสนาคริสต์วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2421 เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอินพระอุโบสถของวัดนั้นสร้างในรูปแบบสถาปัตยกรรมกอธิกเลียนแบบโบสถ์คริสต์ตัวอาคารทาสีเหลืองไข่ไก่หลังคาสีเทาทรงสูงโบสถ์มีรายละเอียดของงานช่างตามรูปแบบตะวันตกแทบทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นโค้งของประตูกำแพงกุฏิหอระฆังกระจกสีสันฉูดฉาดจากอิตาลีหรือศาลาการประเรียนก็สร้างในแบบของรูปแบบตะวันตกทั้งหมดภายในบริเวณฐานชุกชีที่ประดิษฐานพระประธานก็มีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนในโบสถ์คริสต์เรียกได้ว่าเป็นพุทธศาสนสถานที่สร้างในสไตล์โบสถ์ตะวันตกทั้งหมดเพียงหนึ่งเดียวของไทย 4. วัดเรือนไม้สไตล์รีสอร์ทวัดถ้ำเขาวงจังหวัดอุทัยธานีแต่เดิมชื่อธรรมสถานถ้ำเขาวงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสาขาที่13ของวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีซึ่งในช่วงระยะแรกมีเพียงถ้ำมีกระต๊อบมุงหญ้าคาเป็นกุฏิอยู่ 2-3 หลังต่อมาประมาณพุทธศักราช 2536 ถึง 2537 เริ่มทำการปลูกสร้างศาลาไม้ทรงไทยประยุกต์4ชั้นที่สร้างขึ้นจากไม้สักและไม้มะค่าในบริเวณชั้นที่2เป็นวิหารชั้นที่3เป็นกุฏิส่วนโบสถ์นั้นจะอยู่ชั้นที่4
โบสถ์ไม้ศาลาทรงไทยประยุกต์แห่งนี้ตั้งอยู่หน้าภูเขาหินปูนขนาดใหญ่และรายล้อมไปด้วยเสาหินส่วนไม้ดัดไม้ประดับสวยงามนอกจากนี้ก็ยังสามารถเดินชมถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยหลายแห่งที่อยู่ด้านหลังวัดหากมองเผินๆหลายคนอาจจะคิดว่าวัดนี้คือรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศที่สร้างขึ้นท่ามกลางขุนเขาแต่บางคนก็มองว่าวัดแห่งนี้เหมือนกับศาลพระภูมิขนาดใหญ่ 5. หนึ่งในต้นแบบวัดไทยสไตล์จีนวัดราชโอรสารามราชวรวิหารวัดประจำรัชกาลที่ 3เป็นวัดโบราณที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมมีชื่อว่าวัดจอมทองแต่ได้เปลี่ยนมาเป็นวัดราชโอรสอย่างในปัจจุบันในสมัยรัชกาลที่ 2ของกรุงรัตนโกสินทร์สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้ก็อยู่ที่ศิลปะและสถาปัตยกรรมภายในวัดที่มีการก่อสร้างตามแบบพระราชนิยมของรัชกาลที่ 3ที่ทรงโปรดศิลปะแบบจีนเริ่มที่แผนผังของวัดมีการนำฮวงจุ้ยจีนเข้ามาใช้เป็นครั้งแรกพระอุโบสถและพระวิหารต่างๆจะไม่มีช่อฟ้าใบรากาหางหงส์พระอุโบสถซึ่งตั้งหันหน้าไปทางคลองด่านจะมองเห็นการผสมผสานระหว่างศิลปะจีนและไทยได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าสู่ตัวพระอุโบสถซึ่งเป็นซุ้มประตูแบบจีนมีสิงโตหินยืนเฝ้าอยู่ด้านหน้าทางเข้าทั้งสองด้านพระอุโบสถบริเวณหน้าบันที่ประดับไปด้วยกระเบื้องเคลือบลวดลายเป็นรูปสิ่งมงคลตามคติจีนหรือที่เรียกว่าฮกลกซิ่วเช่นค้างคาวไก่ดอกโบตันมีตุ๊กตาทวารบาลจีนตั้งอยู่หน้าอุโบสถส่วนงานจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถก็มีวาดลวดลายเครื่องตั้งเครื่องมงคลอย่างจีน 6. โบสถ์คริสต์ที่เป็นเหมือนวัดพุทธศาสนาคริสต์มีโบสถ์เป็นศาสนสถานใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆที่นิยมสร้างแบบอาคารด้วยปูนขนาดใหญ่มียอดแหลมสูงประดับด้วยไม้กางเขนมักประดับตกแต่งด้วยกระจกสีต่างๆแต่ที่โบสถ์วัดพระมหาไทยที่ซอยร่วมฤดีและที่พัทยาจังหวัดชลบุรีมองไปจะเห็นสถาปัตยกรรมแบบไทยทั้งลวดลายและศิลปะการตกแต่งทั้งหมดก็เป็นศิลปะไทยเช่นเดียวกับโบสถ์ของวัดพุทธศาสนาทั่วไปซึ่งหากมองจากลักษณะภายนอกแล้วจะดูเหมือนวัดของศาสนาพุทธทั้งหลังคาหน้าจั่วหรือซุ้มประตูลายไทยรวมทั้งการประดับประดาแต่แตกต่างกันตรงที่บนหลังคาจะมีไม้กางเขนแทนช่อฟ้าใบรากาส่วนโบสถ์วัดพระมหาไทยที่พัทยาจังหวัดชลบุรีก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ที่นำศิลปกรรมไทยมาสร้างในอีกสไตล์โดยนำศิลปกรรมวัดพุทธในสมัยกรุงธนบุรีมาเป็นต้นแบบมีหน้าบันประดับชามโบราณเหมือนวัดแจ้งตกแต่งกระเบื้องแตกเป็นดอกไม้หลากสีสวยงามภายในมีจิตรกรรมฝาผนังเช่นเดียวกับวัดพุทธแต่เรื่องราวแทนที่จะเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้ากลับบอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูพระแม่มารีและพระมหาไทยแทน 7. โบสถ์คริสต์สไตล์บ้านไม้ทรงไทยโบสถ์คริสต์บ้านทรงแย้หรือวัดอัครเทวดามิคาเอลทรงแย้จังหวัดยโสธรเดิมโบสถ์หลังแรกๆที่สร้างนั้นยังเป็นเรือนไม้ธรรมดาซึ่งต่อมาก็ได้ผุพังไปแต่โบสถ์หลังปัจจุบันใหญ่โตและสวยงามซึ่งสร้างขึ้นใหม่หลังนี้สามารถจุคนได้กว่า1,000 คนสร้างขึ้นจากไม้เนื้อแข็งไม้แดงและไม้ตะเคียนขนาดใหญ่ใช้แผ่นไม้เป็นแป้นมุงหลังคาถึง 80,000 แผ่นตัวอาคารสร้างแบบสถาปัตยกรรมไทยมองดูเหมือนบ้านไม้ทรงไทยขนาดใหญ่แต่มีไม้กางเขนประดับระฆังโบสถ์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ2 ฟุตอยู่ในหอระฆังสูงที่สร้างแบบหอระฆังที่เห็นทั่วไปตามวัดไทยแต่แปลกตรงที่จะตั้งแยกต่างหากจากโบสถ์คริสต์บ้านทรงแย้เป็นโบสถ์ไม้คริสต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและมีอายุถึง100 ปีการผสมผสานกันของสถาปัตยกรรมในศาสนสถานต่างๆเป็นสิ่งภายนอกที่สร้างขึ้นมาแตกต่างกันไปตามยุคตามสมัยแต่ทุกศาสนสถานต่างก็มีจุดหมายหลักคือเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของผู้คนที่ศรัทธาในศาสนานั้นๆนั่นเองครับ